มันมีพฤติกรรมอะไรบ้างที่คุณแม่อาจทำโดยไม่รู้ตัวแต่ส่งผลกับลูกในท้องมากกว่าที่คิดความเครียดการทำงานหนักมีงานวิจัยว่าในอนาคตเนี่ยน้องก็มีอารมณ์แปรปรวนทำงานกะดึกทำงานแบบเกิน12ชั่วโมงต่อวันมีโอกาสคลอดก่อนกำหนดกินอะไรซ้ำๆกินนมวันละ3กล่องอยากให้ลูกแข็งแรงอันเนี้ยเยอะเกินไปน้องอาจจะแพ้นมวัวติดกาแฟชาเขียวถ้าคุณแม่ดื่มคาเฟอีนมากเกินไปทำให้น้องตัวเล็กลงได้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้คนท้องห้ามออกกำลังกายหรือว่าควรออกกำลังกายแบบไหนที่ห้ามเลยคือหลายคนกลัวลูกออกมาเป็นดาวน์ซินโดรมลูกไม่แข็งแรงปัจจัยอะไรเพิ่มความเสี่ยงอายุ30อัพเนี่ยมีบุตรยากมากขึ้นมีโอกาสแท้งคันเป็นพิษดาวน์ซินโดรมเยอะขึ้นอายุน้อยกว่า35ปี1ใน250อายุ40 1ใน100แล้วพออายุ45คือ1ใน30ถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องบัดเจ็ตมากๆมีอะไรบ้างไหมคะที่จำเป็นจะต้องตรวจถ้าหมอแนะนำก็คือการตรวจสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Doctor's Talk พอดแคสต์ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจะมาคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆทางช่อง Zero Six อยู่กับหมอเอมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเภสัชศาสตร์ป้องกันถ้าชอบคอนเทนต์สุขภาพแนวนี้ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอและทีมงานด้วยนะคะหมอเชื่อว่าหลายคนคงสะเทือนใจกับข่าวที่คุณแม่ต้องสูญเสียลูกในครรภ์ไปเพราะใกล้ที่จะกำหนดคลอดแล้วและไม่มีสัญญาณเตือนอะไรล่วงหน้าเลยวันนี้หมอไม่ได้จะมาทำให้กลัวนะคะแต่ต้องการมาสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับในความเงียบว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะคุณแม่ที่ต้องการที่จะมีลูกหรือกำลังตั้งครรภ์อยู่ค่ะว่าอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้อะไรบ้างที่เราเข้าใจผิดอยู่เพื่อจะลดความเสี่ยงให้มากที่สุดค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณหมอกมลพัฒน์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินรีเวชมาไขข้อข้องใจต่างๆให้เราค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหมอชื่อกมลพัฒน์วิจักรพันธ์นะคะเป็นคุณหมอสูตินรีเวชผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยก็จะเรียกสั้นๆว่าหมอแผนกเนี่ยคือหมอ MFM เคยได้ยินเนาะเดี๋ยวนี้คุณแม่ๆเขาในสังคมก็จะเริ่มมีคุยกันแล้วว่าอัลตราซาวด์ MFM หรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะปัจจุบันหมอทำงานเป็นคุณหมอประจำอยู่ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธนะคะแล้วก็มีเป็นที่ปรึกษาให้กับห้องแลบที่ให้บริการการตรวจโรคทางพันธุกรรมด้วยยินดีมากๆเลยนะคะที่วันนี้พี่กล้วยอุตส่าห์มาค่ะยินดีมากขอบคุณที่เชิญมาคุยกันคิดถึงเดี๋ยวในคลิปนี้ไม่ขอเรียกพี่กล้วยว่าพี่กล้วยอะไรกันนะคะน่าจะคล่องปากมากกว่าค่ะก็ว่าเจอกันครั้งสุดท้ายก็ดำน้ำเนาะพี่กล้วยเนาะใช่วันนี้ก็เลยที่มาดีฟเนาะก็เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตมาเป็นร่างทรงของพี่กล้วยในเวอร์ชัน MFM ละกันนะคะโอเคค่ะคราวนี้อยากจะปูเบสิกพื้นฐานแรกเลยค่ะพี่กล้วยในคำถามแรกนั่นก็คือคนส่วนใหญ่คิดว่าการที่เขาจะตั้งครรภ์หรือมีน้องเนี่ยค่ะก็คือแบบน่าจะชิลๆสบายๆไม่จำเป็นต้องเตรียมตัวอะไรก่อนเลยแต่จริงๆแล้วถ้าเราอยากจะตั้งครรภ์นะคะเราควรจะเตรียมตัวอะไรมาก่อนบ้างไหมอะคะโอ้ยจริงๆแล้วถ้าเราวางแผนว่าจะตั้งครรภ์นะคะเราจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่ตอนแต่งงานเลยที่สำคัญนะมาเตรียมตัวก่อนมาตรวจเช็คสุขภาพก่อนว่าเราพร้อมที่จะตั้งครรภ์หรือเปล่าอันนี้สำคัญมากค่ะคือเหมือนเราจะปลูกพืชเนาะจะปลูกผลไม้เราต้องมาเช็คก่อนว่าดินเราโอเคไหมซึ่งวิธีการเช็คก็คือเข้ามาหาคุณหมอเพื่ออะไร1ดูว่าคู่แต่งงานของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นกลุ่มมีบุตรยากหรือเปล่าค่ะอันนี้สำคัญบางคนเราไม่รู้ว่าเรามีเนื้องอกอะไรหรือเปล่ามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าเนาะพอมาถึงคุณหมอก็จะตรวจเช็คปัญหาสุขภาพผู้หญิงตรวจภายในตรวจอัลตราซาวด์ตรวจสุขภาพทั่วไปแล้วก็ตรวจปัญหาของคุณผู้ชายนะคุณผู้ชายก็จะดูพวกอสุจิดูว่าอสุจิแข็งแรงดีไหมมีปัญหาแบบอสุจิน้อยหรือว่าเป็นหมันหรือเปล่านะคะอันแรกดูว่ามีลูกยากไหมอันที่2ดูว่าสุขภาพคุณแม่มีปัญหาสุขภาพอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าที่จะส่งผลตอนตั้งครรภ์เช่นเบาหวานความดันไขมันหรือว่าไทรอยด์หรือบางคนเป็นกลุ่มโรคออโตอิมมูนกลุ่มภูมิคุ้มกันตัวเองบกพร่องโดยที่ไม่รู้ตัวนะมาเช็คดูเพื่อถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราเป็นโรคพวกเนี้ยเราจะต้องจัดการให้โรคสงบก่อนอย่างน้อย6เดือนอย่างน้อย6เดือนใช่แล้วก็อันที่3คือมาเช็คดูว่าเรามีข้อห้ามอะไรหรือเปล่าในการที่จะตั้งครรภ์เองเช่นการมีโรคติดเชื้อบางอย่างใช่ไหมพวก HIV ไวรัสตับอักเสบ B หรือซิฟิลิสนะบางทีถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่ม HIV ก็ต้องปรึกษาคุณหมอก่อนที่จะตั้งครรภ์ไม่ให้ส่งผ่านเชื้อไปถึงน้องใช่ไหมคะแล้วก็โรคทางพันธุกรรมต่างๆอันนี้สำคัญมาเช็คว่าจริงๆเรามีพาหะโรคทางพันธุกรรมอะไรบางอย่างซ่อนอยู่หรือเปล่าเนาะแล้วก็พอเราเช็คคุณภาพสุขภาพของเราเรียบร้อยไม่มีข้อห้ามไม่มีปัญหาอะไรที่จะตั้งครรภ์อันดับต่อไปก็คือเราต้องดูแลตัวเองดูแลตัวเองยังไงก็คือดูแลสุขภาพออกกำลังกายอันนี้สำคัญควบคุมน้ำหนักอันนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้าคุณแม่ที่น้ำหนักเยอะมันก็จะมีภาวะแทรกซ้อนตอนตั้งครรภ์สูงกว่าเนาะแล้วก็ดูเรื่องของการอาหารการกินแล้วก็อันดับสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องได้รับปริมาณโฟลิก
ให้เพียงพอต่อวันค่ะเพราะว่าโฟลิกเนี่ยมันสำคัญกับการสร้างสมองแล้วก็ไขสันหลังของน้องเนาะเคยได้ยินอยู่ค่ะถ้าเกิดว่าเราขาดโฟลิกเนี่ยมันจะทำให้มีปัญหาที่สมองและไขสันหลังเช่นกะโหลกศีรษะน้องไม่ปิดเนาะหรือว่าช่องไขสันหลังไม่ปิดทำให้ตัวไขสันหลังมันโผล่ออกมาข้างนอกได้เนาะซึ่งเราป้องกันยังไงก็คือต้องกินโฟลิกให้เพียงพอโฟลิกเนี่ยจริงๆก็คือส่วนมากเนี่ยในคนไทยมักจะไม่ค่อยขาดเนาะมันจะมีแบบปริมาณเพียงพออยู่แล้วแต่ว่าถ้าเอาชัวร์ๆค่ะก็ควรจะทานตัวโฟลิกเอซิดที่เป็นยาเลยปกติเราก็จะต้องการถ้าคนไข้ไม่มีประวัติอะไรผิดปกติการตั้งครรภ์ผิดปกติมาก่อนจะขอ400ไมโครกรัมหรือว่า 0.4 มิลลิกรัมค่ะแต่ว่าถ้าเคยมีประวัติความผิดปกติของน้องในครรภ์ก่อนๆมาก่อนเนี่ยจะขอปริมาณเยอะขึ้นคือขอ4มิลลิกรัมต่อวันก็แปลว่าในเรื่องของโฟลิกเนี่ยซื้อเองก็ได้หรือว่าควรจะให้คุณหมอสั่งไหมคะจริงๆมันถ้าตามข้อมูลนี้ค่ะสามารถซื้อเองที่เคาน์เตอร์ยาได้เลยแล้วก็คุณเภสัชกรที่ร้านขายยาเบื้องต้นก็ให้คำแนะนำได้อันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานที่ค่อนข้างทราบกันโดยทั่วไปอยู่แล้วนะซึ่งระยะเวลาที่กินก็จะขอเป็น1เดือนก่อนตั้งครรภ์จนถึง3เดือนก่อนตั้งครรภ์เพราะว่าให้กิน1เดือนก่อนท้องเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะท้องเมื่อไหร่แล้วก็3เดือนหลังตั้งครรภ์เนี่ยก็คือช่วง3เดือนนี้เป็นช่วงที่เราสร้างอวัยวะน้องสร้างอวัยวะค่ะก็คือกินเท่านี้แต่ว่าหลังจาก3เดือนเราควรกินต่อไหมก็ยังแนะนำให้กินต่อค่ะเพราะว่าโฟลิกเนี่ยมันก็ช่วยบำรุงเรื่องของเม็ดเลือดแดงด้วยเนาะทำให้ลดภาวะซีดได้แล้วก็ยังช่วยเสริมสร้างการสร้างอวัยวะสร้างเซลล์ประสาทของน้องอยู่ค่ะแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยในโฟลิกเนี่ยนอกจากโฟลิกเดี่ยวๆในพวกกลุ่มยาบำรุงการตั้งครรภ์น่ะมันก็จะมีโฟลิกผสมอยู่แล้วก็ไม่ต้องกังวลค่ะนอกจากที่เรารู้ว่าเรามีโรคทางพันธุกรรมอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะคะอีกอันที่สำคัญก็คือมาเช็คดูว่าร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันต่อโรคบางอย่างที่ส่งผลต่อการตั้งครรภ์หรือเปล่าไหมเนาะอย่างเช่นเวลามาตรวจแพ็กเกจก่อนแต่งงานเนี่ยส่วนมากก็จะมีการตรวจหาภูมิหัดเยอรมันแล้วก็ภูมิพวกไวรัสตับอักเสบบีค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่มีภูมิเนี่ยคุณหมอจะฉีดวัคซีนให้เลยเพราะว่ามีวัคซีนบางตัวที่เป็นวัคซีนเชื้อเป็นเราไม่ควรฉีดตอนตั้งครรภ์เช่นวัคซีนเรื่องของโรคหัดเยอรมันหรือว่าวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกก็ไม่ได้แนะนำให้ฉีดตอนตั้งครรภ์แล้วพวกนี้ต้องฉีดนานก่อนที่จะอยากตั้งครรภ์ไหมคะพี่กล้วยขอเว้น1เดือนคือเข็มสุดท้ายอะค่ะฉีดปุ๊บแล้วขอคุมกำเนิดต่ออีก1เดือนแล้วค่อยตั้งครรภ์แล้วก็ออกกำลังกายอันนี้ก็สำคัญค่ะเพราะว่าเวลาตั้งครรภ์เนี่ยสรีระร่างกายเราเปลี่ยนแปลงช่องปอดเราเล็กลงระบบไหลเวียนเลือดเปลี่ยนแปลงหัวใจต้องทำงานหนักขึ้นเราก็ต้องแข็งแรงมากขึ้นเนาะแล้วก็พวกระบบกล้ามเนื้อข้อต่อไขกระดูกต่างๆเพราะว่าเราต้องแบกน้ำหนักลูกเหมือนแบกแกลลอนน้ำ5 กิโลไว้ตลอดเวลาค่ะก็ต้องฟิตร่างกายแข็งแรงกล้ามเนื้อต้องแข็งแรงด้วยใช่ใช่ หลายคนกลัวลูกออกมาเป็นโรคร้ายเป็นดาวน์ซินโดรมเป็นออทิสติกลูกไม่แข็งแรงเราสามารถมีวิธีตรวจโรคเหล่านี้ได้ยังไงบ้างอะคะเอาแยกก่อนเอา1โรคทางพันธุกรรมโรคถ้าคุณแม่กลัวว่าน้องจะเป็นโรคทางพันธุกรรมนะคะในทางหมอเนี่ยแบ่งออกเป็น2แบบละกันพี่แบ่งเป็น2แบบกลุ่มแรกคือโรคพันธุกรรมที่แบบติดตัวคุณพ่อคุณแม่มาแล้วมันก็มีโอกาสที่จะส่งผ่านไปถึงน้องอันเนี้ยเราสามารถตรวจคัดกรองก่อนที่จะมีการปฏิสนธิได้เรียกว่าการตรวจหาพาหะเคยได้ยินไหมคะคือการตรวจหา carrier screening ปัจจุบันนี้มันก็จะมีบริษัทหรือว่าห้องแลบหลายห้องแลบที่รับตรวจนะคะเราเจาะเลือดคนใดคนหนึ่งก่อนแล้วก็เอาไปดูว่ามีโรคทางพันธุกรรมบางอย่างซ่อนอยู่ไหมเช่นทาลัสซีเมียหรือว่าพวกโรคฟราไจล์ X ซินโดรมซิสติกไฟโบซิสดูแล้วถ้าเกิดว่าเราเจอว่าคนนึงมีพาหะเราก็จะไปตรวจอีกคนหนึ่งใช่เพื่อดูว่าอีกคนมีพาหะโรคเดียวกันหรือเปล่าถ้าเรามีพาหะโรคเดียวกันแปลว่าน้องมีโอกาสหยิบยีนด้อยมาปุ๊บน้องก็จะเป็นโรคได้ใช่ไหมคะถ้าเราเจอภาวะนี้เนี่ยอาจจะแนะนำให้ตั้งครรภ์โดยการใช้เทคโนโลยีคุณหมอช่วยคือทำเด็กหลอดแก้วเพราะว่าก็จะเอามาผสมกันได้ตัวอ่อนปุ๊บเราเช็คตัวอ่อนก่อนว่าตัวอ่อนตัวเนี้ยได้ยีนที่ผิดปกติของคุณแม่มาใช้แล้วเราก็เลือกเฉพาะตัวอ่อนที่ได้ยีนดีๆเข้ามาใส่เข้าไปนะคะซึ่งการตรวจพวกนี้จริงๆมันมีหลายโรคหลายราคาตั้งแต่ราคาถูกไปจนถึงราคาแพงก็มีตั้งแต่4โรคมาตรฐาน 4-5 โรคมาตรฐานจนถึง20โรค200โรคหรือว่ามากสุดก็คือ400กว่าโรคเนาะแต่ว่าสำหรับคนไทยหมอก็ยังไม่ค่อยแนะนำพวกกลุ่ม400กว่าโรคนะเพราะว่าอันนี้รวมมันเยอะมากเชื้อชาติพวกชาวยิวชาวเอเชียตะวันออกกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอปกติก็จะแนะนำประมาณกลุ่ม5ถึงว่า20โรคเนี่ยก็โอเคเพียงพออันนี้คือกลุ่มที่เป็นโรคที่ผ่านมาทางคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะแต่ว่าอีกกลุ่มนึงมันเป็น
โรคทางพันธุกรรมที่เกิดขึ้นหลังปฏิสนธิแล้วเกิดจากความแบบอุบัติเหตุตอนปฏิสนธิเนาะพวกดาวน์ซินโดรมหรือว่าไทรโซมี18 13 18หรือว่าเป็นเทอร์เนอร์ซินโดรมกลุ่มพวกนี้เราอาจจะไม่สามารถตรวจได้ตั้งแต่ก่อนปฏิสนธิใช่อันนี้เราจะต้องมาตรวจตอนที่น้องเขาปฏิสนธิแล้วมีการฝังตัวแล้ววิธีการตรวจเนี่ยก็มีตั้งแต่ตรวจคัดกรองเบื้องต้นด้วยการเจาะเลือดตรวจกลุ่มนิปค่ะก็คือดูชิ้นส่วน DNA ของน้องที่ปนในเลือดคุณแม่เจาะเลือดคุณแม่ไปเอาเพื่อไปวิเคราะห์ชิ้นส่วน DNA ตรงนั้นเนาะแล้วก็หรือว่าถ้าเพื่อการวินิจฉัยที่แม่นยำขึ้นแต่ว่ามีความเสี่ยงมากขึ้นก็คือกลุ่มพวกการเจาะน้ำค่ำหรือว่าเจาะเลือดจากสายสะดือน้องไปตรวจแล้วถ้าเป็นในกลุ่มที่เราถามไปเมื่อกี้ค่ะพี่กล้วยว่าถ้าเป็นพวกแบบว่าไวรัสตับอักเสบบีอย่างเงี้ยค่ะพี่กล้วยอันนี้ก็คือเจาะตรวจธรรมดาทั่วไปก่อนที่แต่งงานอยู่แล้วถูกไหมคะใช่ก็แนะนำให้ตรวจตั้งแต่ก่อนแต่งงานสมมุติถ้าเราเจอว่าเรามีเชื้อหรือไม่มีเชื้อถ้าเรามีเชื้อเราอาจจะปรึกษาคุณหมอก่อนให้กินยากดไวรัสไว้ไม่งั้นไวรัสมันจะผ่านจากแม่ไปถึงลูกได้ส่วนในกลุ่มที่ไม่มีเชื้อเราก็จะมาดูต่อว่ามีภูมิไหมมีภูมิหรือไม่มีภูมิถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีภูมิก็แนะนำให้ฉีดวัคซีนค่ะแต่ว่าวัคซีนไวรัสตับอักเสบบีเขาจะฉีด6 เดือนเนาะ3 เข็มเพราะฉะนั้นก็เลยสำคัญว่าเราต้องมาปรึกษาเป็นตัวก่อนแต่งงานใช่ก็แปลว่าอย่างถ้าลูกจะเป็นดาวไม่เป็นดาวเราก็ไม่รู้เลยสิคะว่าจะเป็นหรือไม่เป็นเพราะว่าอย่างที่พี่กล้วยพูดไปเมื่อกี้เนี่ยจะเจาะน้ำค่ำดูได้เท่านั้นใช่ไหมคะก็คือถ้ายังไม่ปฏิสนธิก็ไม่รู้เลยใช่จริงๆต้องบอกว่าดาวน์ซินโดรมมี2 กลุ่มกลุ่ม 99.9999% เนี่ยเกิดหลังปฏิสนธิแต่มันจะมีอีกกลุ่มนึงเล็กซึ่งบางทีจริงๆมันส่งต่อมาจากคุณพ่อคุณแม่พูดภาษาวิชาการคุณหมอเอมี่จำโรเบิร์ตโซเนียนทรานสโลเคชันได้คือกลุ่มที่เหมือนโครโมโซมมันอยู่ผิดตำแหน่งนะคะทำให้คุณพ่อแต่จำนวนมันเท่าเดิมทำให้มันไม่ได้แสดงอาการอะไรเพราะจำนวนมันเท่าเดิมแต่ว่ามันดันไปอยู่ผิดตำแหน่งแล้วถ้าโครโมโซมตัวที่ผิดตำแหน่งมันส่งไปถึงน้องอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะเป็นดาวน์ซินโดรมได้แต่กลุ่มเนี้ยมันเกิดน้อยมากๆใช่แล้วก็เรามักจะตรวจอยู่แล้วในกลุ่มที่คุณพ่อคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วแท้งบ่อยๆสมมุติแท้ง2 ครั้งขึ้นไปจะเริ่มมาตรวจโครโมโซมคุณพ่อคุณแม่ละว่ามีอันนี้ซ่อนอยู่หรือเปล่าโดยสรุปคือ 99.999% ดาวน์ซินโดรมเนี่ยเกิดหลังตั้งครรภ์เพราะฉะนั้นเราจะตรวจได้ตอนที่ตั้งครรภ์แล้วถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องบัดเจ็ตมากๆเลยพี่กล้วยเพราะว่าการตรวจทุกอย่างที่เราพูดมาเนี่ยมันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะมากบางคนก็อยากจะเซฟเงินไว้ให้ลูกตอนโตตอนเรียนบ้างมีอะไรบ้างไหมคะที่จำเป็นจะต้องตรวจจริงๆหรือมีปัจจัยข้อแม้อะไรบ้างที่ว่าต้องตรวจนะถ้าหมอแนะนำบัดเจ็ตจำกัดสุดๆขออัลตราซาวด์1 ครั้งตอนช่วง5 เดือนช่วงอายุครรภ์ 18-22 สัปดาห์ดูความผิดปกติในระดับโครงสร้างซึ่งเห็นได้จากอัลตราซาวด์บ้างนะคะกับอีกอันนึงที่แนะนำก็คือการตรวจดาวน์ซินโดรมตรวจนิปจะบอกว่าปัจจุบันคือสปสช.เนี่ยมันมีบริการตรวจที่ราคาถูกมากหรือว่าบางที่ก็ฟรีอันนี้ไม่แน่ใจแต่ราคาถูกมากหลักพัน1,000-2,000ก็คิดว่าน่าจะโอเคน่าจะจำเป็นก็คือ2 สิ่งนี้คนตรวจแน่ๆใช่พี่กล้วยคะแล้วมันมีปัจจัยอะไรเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้บอกว่ามีลูกเป็นดาวน์ซินโดรมได้ไหมคะปัจจัยหลักๆเลยนะปัจจุบันคืออายุคุณแม่อายุไข่ก็คือณปัจจุบันถ้าเกิดว่าอายุน้อยกว่า35 ปีโอกาสที่ไข่จะทำให้น้องเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยก็จะประมาณ1 ใน 250ค่ะแต่ว่าพออายุเยอะขึ้นอายุ40โอกาสที่น้องจะเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยประมาณ1 ใน 100แล้วพออายุ45โอกาสที่น้องจะเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยคือ1 ใน 30ค่ะก็แปลว่ายิ่งไข่แก่ก็จะมีความเสี่ยงเป็นดาวได้ง่ายขึ้นใช่ค่ะอายุไข่เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะให้เก็บไข่เนาะก็จะแนะนำให้เก็บตั้งแต่อายุ35 ปีขึ้นไปหรือว่าในสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เราจะแนะนำให้คุณแม่เจาะน้ำคร่ำเราก็จะยึดเอาอายุ35 ปีเป็นเกณฑ์ค่ะเพราะว่ายิ่งเกินอายุ35 ปีขึ้นไปโอกาสที่น้องจะเป็นดาวน์ซินโดรมมันจะเยอะขึ้นส่วนอีกเรื่องนึงที่หมอเจอคนไข้ถามเยอะมากก็คือเรื่องออทิสติกว่าจริงๆเราป้องกันออทิสติกได้ไหมมีวิธีตรวจไหมก็จริงๆแล้วอะค่ะคือออทิสติกมันเป็นกลุ่มโรคที่กว้างมากๆเนาะแล้วก็มันมีหลายสาเหตุหลายปัจจัยต้องยอมรับว่าบางอย่างก็เกิดจากโครโมโซมหรือว่ายีนในระดับยีนที่ผิดปกติซึ่งเรามีหลักฐานแล้วว่าเราตรวจเจอแต่ต้องยอมรับว่าส่วนน้อยมากๆมีอีกส่วนเยอะหลายเปอร์เซ็นต์เลยค่ะที่เรายังไม่สามารถหาสาเหตุได้ก็ต้องมาประเมินกันอีกทีนึงหลังคลอดแล้วคนอายุเลข3เลข4แต่ยังอยากมีลูกอยู่ควรจะเตรียมตัวเหมือนช่วงวัยรุ่นไหมคะ
ถูกต้องเลยคนไข้หมอส่วนมาก 90% 35 อัพจนถึง40นี่ล่าสุดเพิ่งผอมค่ะเพิ่งผอมใช่จริงๆแล้วถึงแม้ว่าปัจจุบันเราแบบดูแลร่างกายกันดีมากๆแล้วเนาะแต่เราก็ฝืนธรรมชาติไม่ได้ต้องยอมรับว่าสิ่งที่แตกต่างกันในคนไข้อายุ30อัพเนี่ยกับ20กว่าเนี่ยก็คือ1คุณภาพไข่คุณภาพไข่แย่ลงเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ยากคือมีบุตรยากมากขึ้น1แล้วก็มีโอกาสแท้งมากขึ้นนะคะแล้วก็2เนี่ยเวลาที่อายุเยอะขึ้นก็จะมีโอกาสที่จะมีโรคประจำตัวต่างๆตามมามากขึ้นเช่นเบาหวานมีโอกาสเป็นเบาหวานมีโอกาสเป็นความดันสูงมีโอกาสเป็นคันเป็นพิษระหว่างตั้งครรภ์มากขึ้นแล้วก็อันที่อีกอันนึงเลยคือเวลาอายุมากขึ้นอย่างที่บอกไปคุณภาพไข่แย่ลงก็จะมีโอกาสที่จะเกิดความผิดปกติทางพันธุกรรมเช่นดาวน์ซินโดรมเยอะขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราแนะนำก็คือรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีโดยเฉพาะเรื่องอาหารแล้วก็เรื่องน้ำหนักนี่สำคัญมากการที่น้ำหนักเยอะเนี่ยส่งผลเสียต่อการตั้งครรภ์แน่นอนแล้วก็ส่งผลเสียต่อการมีบุตรยากด้วยค่ะแล้วก็อีกอันนึงคือรีบมาปรึกษาคุณหมอแล้วก็รีบฝากครรภ์ตั้งแต่เนิ่นๆค่ะให้คุณหมอช่วยดูแลเพราะว่าหลายอย่างเนี่ยเราป้องกันได้คำว่าน้ำหนักเยอะของพี่กล้วยนี่เอาเท่าไหร่ดีคะน้ำหนักเยอะของพี่เนี่ยจริงๆแล้วถ้ากลุ่ม 25-30 เรียก overweight ค่ะแล้วก็ไม่อยากให้เกิน25ของ BMI นะ BMI เขาลืมพูดแต่ถ้าบางคนแบบไม่ได้จริงๆก็ขอเถอะขออย่าเกิน30ค่ะเพราะว่าเกิน30นี่ความเสี่ยงตอนตั้งครรภ์ตามมาเยอะมากๆเลยก็แปลว่าถ้าเกิน30ควรที่จะลดน้ำหนักก่อนใช่ค่ะขอให้อยู่ใน25กำลังดีอยู่ในช่วง18-25นะคะกำลังดีค่ะมีคนไข้หลายๆคนนะคะ BMI อาจจะเกิน30เนาะแต่ว่านางก็เป็นสาวม่านออกกำลังกายอย่างเงี้ยร่างกายดูแข็งแรงไม่มีปัญหาสุขภาพอะไรเลยคราวนี้เขาก็อยากจะรู้ว่าแค่ฉันแค่อ้วนเนี่ยจะเป็นต้องลดน้ำหนักด้วยหรอมันมีปัญหาอะไรไหมจริงๆไม่ได้อยากใช้คำว่าแค่อ้วนเอาจริงๆคือบางทีเราคิดว่าเราโอเคแล้วแต่ต้องยอมรับว่าด้วยตัวเลขที่มันออกมามันก็ชี้ว่ามันต้องมีอะไรที่มันไม่ได้อยู่ตามเกณฑ์ที่มันควรจะเป็นเนาะซึ่งเอาจริงๆอย่างที่รู้กันการที่น้ำหนัก BMI เราเยอะอะค่ะมันก็มีผลตั้งแต่การมีบุตรยากแล้วรู้อยู่แล้ว PCOS คุณหมอเอ็มน่าจะพูดบ่อยอันนี้สำคัญเลยคนที่เป็น PCOS น้ำหนักเยอะเนี่ยมันมีผลต่อการคุณภาพไข่และไข่ตกกลุ่มนี้พอไปเก็บไข่ได้ไข่เยอะมากเลยค่ะแต่ว่าคุณภาพไข่แบบใช้ไม่ได้ใช่เพราะฉะนั้นมันมีผลกับถึงแม้ว่าเราจะฟิตร่างกายดีแต่ถ้าน้ำหนักเราเยอะไปเช็คหน่อยว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าค่ะแล้วก็ถ้าให้ดีที่สุดยังไงก็ควรจะต้องคุม BMI ให้มันอยู่ในเกณฑ์เถอะใช่แล้วนอกจากนี้เนี่ยนอกจากก่อนมีลูกยากแล้วคุณภาพไข่ไม่ดีแล้วพอตั้งครรภ์ BMI ที่เยอะอะค่ะมันส่งผลให้มีความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานระหว่างตั้งครรภ์มากขึ้นมีความเสี่ยงที่จะเป็นคันเป็นพิษมากขึ้นเนาะการเป็นเบาหวานระหว่างตั้งครรภ์อันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าถ้า BMI เยอะมันเพิ่มความเสี่ยงชัดเจนแน่นอนค่ะซึ่งบางคนไม่ได้เป็นเบาหวานมาก่อนท้องอะค่ะแต่ว่าเบาหวานตอนตั้งครรภ์มันเกิดจากฮอร์โมนของรกค่ะซึ่งในกลุ่มคนที่ BMI เยอะอะค่ะมันก็จะสร้างฮอร์โมนของรกออกมาผิดปกติทำให้ร่างกายเรามีภาวะดื้ออินซูลินแล้วก็เกิดเบาหวานระหว่างตั้งครรภ์ได้เพราะฉะนั้นคุม BMI เถอะคุมให้น้อยกว่า30เถอะแล้วคราวนี้สำหรับคนที่ตรงข้ามกันบ้างค่ะเดี๋ยวนี้ก็คือผู้หญิงชอบแบบว่าหุ่นเล็กบางลากน้อยบางคนอาจจะชอบลีนมากๆเนี่ยค่ะ BMI จะ16 17เองเขาคิดว่าแบบสวยเนาะหรือว่ากลุ่มเรานางแบบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้เขาก็คิดว่าถ้าหุ่นประมาณเนี้ยค่ะสามารถตั้งครรภ์ได้ไหมมันจะมีปัญหาอะไรกับสุขภาพหรือเปล่าจริงๆสามารถตั้งครรภ์ได้ถ้าเรามั่นใจว่าเราแข็งแรงเรากินอาหารดีแต่เข้ามาเช็คสุขภาพก่อนตั้งครรภ์บางคนเราไม่รู้ว่าไอ้ที่เราคุมอาหารกินอาหารคลีนจริงๆเราขาดธาตุเหล็กนะเราดูแข็งแรงเนาะแต่ว่าพอเจาะเลือดออกมาเราขาดธาตุเหล็กสารอาหารไม่ได้ใช่ซึ่งมันกลายเป็นทำให้น้องก็ขาดธาตุเหล็กที่จะไปเสริมสร้างอวัยวะเขาไปด้วยเขาก็ตัวเล็กเขาก็คลอดก่อนกำหนดได้แล้วก็อีกอันนึงคือจริงๆเราไม่รู้การออกกำลังกายมากเกินไปบางทีมันก็ทำให้ฮอร์โมนแปรปรวนและค่าการอักเสบในร่างกายขึ้นอันเนี้ยก็ส่งผลต่อการมีบุตรยากเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราแบบแข็งแรงมั่นใจละก็โอเคค่ะถ้าเราไปเช็คสุขภาพร่างกายต่างๆแล้วมันผ่านหมอโอเคก็แปลว่าน้อยไปก็ต้องเฝ้าระวังมากไปก็ต้องเฝ้าระวังอยู่ดีคือถ้าน้อยไปแล้วไปให้คุณหมอเช็คค่าเลือดต่างๆแล้วมันโอเคผ่านก็ถือว่าโ
โอเคมั่นใจแต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะการคุมอาหารมากเกินไปหรือการออกกำลังกายมากเกินไปมันก็ไม่ได้ส่งผลดีต่อการตั้งครรภ์อันนี้เราพูดถึงในแง่การตั้งครรภ์ส่วนถ้าน้ำหนักเยอะเกินไปมันก็ตัวเลขมันโชว์ออกมาว่าเยอะเกินไปอ่ะต้องหาแหละว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าแล้วก็มันมีงานวิจัยที่ยืนยันแน่นอนว่าการที่มี BMI มากอ่ะส่งผลต่อฮอร์โมนต่อการมีบุตรยากแล้วก็ส่งผลต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนเบาหวานความดันคันเป็นพิษระหว่างตั้งครรภ์ถ้าคุณพ่อดื่มเหล้าเครียดนอนน้อยจะส่งผลต่อลูกในครรภ์ไหมคะคุณภาพชีวิตของคุณพ่อไม่ดีมันมักจะไม่ได้ส่งผลกระทบถึงความผิดปกติของน้องในท้องนะคะแต่ว่ามันจะส่งผลถึงการมีบุตรยากสเปิร์มไม่แข็งแรงคล้ายๆเวลาที่คุณพ่อจะมาตรวจสเปิร์มน้องเอมไม่เคยได้ยินเนาะว่าคำแนะนำเบื้องต้น1ให้อั้นไว้ก่อนอั้นไว้อย่าปล่อยในช่วง2วันแล้วก็อย่าอั้นไว้เกิน7วันที่ไม่ให้ปล่อยในช่วง2วันเนี่ยค่ะเพราะว่าถ้าเราปล่อยเยอะไปปริมาณสเปิร์มมันจะน้อยปริมาณน้ำอสุจิน้อยสเปิร์มน้อยการตรวจก็ไม่ได้มาตรฐานเนาะหรือว่าถ้าอั้นไว้เกิน7วันไม่ยอมปล่อยออกมาเนี่ยมันก็จะมีสเปิร์มตายอยู่ข้างในการตรวจก็ไม่โอเคใช่อันที่2ที่ต้องเตรียมตัวก่อนมาตรวจสเปิร์มนะก็คือไม่แช่น้ำร้อนไม่เข้าห้องออนเซนห้องซาวน่าแม้แต่เอาคอมพิวเตอร์ตั้งตรงแถวอันทะอย่างเงี้ยค่ะก็ควรจะหลีกเลี่ยงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวสเปิร์มตายแล้วก็อันที่3เนี่ยคือเราต้องฟิตร่างกายให้แข็งแรงไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่พักผ่อนให้เพียงพอก่อนที่จะมาตรวจสเปิร์มเพราะอะไรเพราะว่าการที่เรารักษาสุขภาพไม่ดีมันมีผลต่อสเปิร์มหมดเนาะทั้งจำนวนทั้งการเคลื่อนไหวค่ะสรุปก็คือคุณภาพชีวิตของคุณพ่อการใช้ชีวิตดื่มเหล้าสูบบุหรี่พักผ่อนน้อยเครียดอย่างเงี้ยไม่ได้ส่งผลต่อความผิดปกติของลูกแต่ว่าส่งผลต่อการมีบุตรยากค่ะแต่ว่าในกลุ่มที่คุณพ่อจะมีปัญหาเนี่ยมีรายงานตามงานวิจัยคือคุณพ่ออายุเยอะถ้าอายุเกิน65ปีก็มีงานวิจัยว่าอาจจะส่งผลให้ทารกที่เกิดมาเนี่ยมีปัญหาสมาธิสั้นได้หรือว่ามีความผิดปกติของโรคทางพันธุกรรมบางอย่างนะคะแต่ว่าน้อยมากๆถ้าพยายามมีลูกมาแล้วสักระยะหนึ่งแต่ยังไม่ตั้งครรภ์ควรไปพบคุณหมอเมื่อไหร่คะตามคำนิยามมาตรฐานของการมีบุตรยากคือการมีเพศสัมพันธ์อย่างถูกวิธีอย่างถูกต้องตรงวันไข่ตกปุ๊บ12เดือนไม่ตั้งครรภ์อันเนี้ยก็คือให้เวลา1ปีในคนไข้ที่ไม่เคยมีปัญหาอะไรแต่ถ้าคนไข้ที่มีข้อยกเว้นบางคนเช่นอายุเยอะมีเวลาน้อยละหรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่รู้คือกลุ่มที่รู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองมีความผิดปกติบางอย่างเช่นรู้ว่ามีเนื้องอกรู้ว่าไข่เราตกไม่ค่อยสม่ำเสมอเป็น PCOS อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะให้เวลาน้อยลงขอแค่6เดือนถ้าไม่ตั้งครรภ์ก็ควรเข้ามาเจอหมอแต่ว่าหมายถึงว่า12เดือนนี้คือต้องทำการบ้านใช่ไหมคะทำการบ้านอย่างถูกวิธีด้วยเคยทราบวิธีทำการบ้านอย่างถูกวิธียังไงคะพี่กล้วย หลักการมันก็คือว่า1ไข่นับวันไข่ตกนับเป็นไหมไอ้ที่บอกว่ามาวันที่1 2 3หลักการคือเราไม่รู้ว่าช่วงก่อนไข่ตกอ่ะมันใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วแต่สุขภาพของคนเช่นบางคนไข่ตกบางคนเครียดหน่อยหรือเป็น PCOS ไข่จะตกช้าแต่เมื่อไหร่ที่ไข่ตกปุ๊บร่างกายจะสั่งถ้าไข่ตกปุ๊บ14วันไม่มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นร่างกายจะต้องขับเยื่อบุออกมาให้เป็นประจำเดือนเพราะฉะนั้นคือถ้าคนที่มีประจำเดือนสม่ำเสมออ่ะมันก็จะแท็กวันไข่ตกง่ายหน่อยก็จะนับเลยแต่ว่าคนที่มีประจำเดือนไม่สม่ำเสมอเช่นมา40วันมาทีอ่ะอาจจะต้องไปแทร็กกลับดูอะค่ะว่าไข่เราอะควรจะตกช่วงไหนหลักการคือไข่ตกก่อนมีเมน14วันช่วงก่อนไข่ตกอะเราไม่รู้เนาะแล้วก็เวลามีเพศสัมพันธ์ให้หลักการก็คือว่าสเปิร์มเข้าไปอยู่ข้างในร่างกายเราได้ประมาณ 3-7 วันแต่ว่าไข่เนี่ยอยู่ในร่างกายหลังตกได้24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นการมีเพศสัมพันธ์ก่อนไข่ตกมันจะได้ผลให้สเปิร์มเข้าไปรอได้ 3-7 วันแต่เมื่อไหร่ไข่ตกปุ๊บคุณมีเวลา24ชั่วโมงเท่านั้นถ้าไข่ตกหลัง24ชั่วโมงแล้วไม่มีประโยชน์อะไรอันนี้ก็คือหลักการการมีเพศสัมพันธ์อย่างถูกวิธีนะก็คือตั้งโกไว้เลยว่าวันนี้แล้วก็ให้มีก่อนนะใช่มีก่อนวันเว้นวันช่วงนั้นก็จะมีที่ตรวจเนาะบางที่ตรวจก็จะบอกเลยว่าช่วงนี้ไข่ใกล้ตกละแล้ววันที่ไข่ตกปุ๊บก็จะหน้ายิ้มขึ้นมาช่วงที่แบบไข่เริ่มตกอันนั้นเริ่มปฏิบัติการละค่ะก็คือทำอย่างเงี้ย12รอบแล้วดูว่าเป็นยังไงบ้างใช่ถ้า12รอบไม่ติดก็จะถือว่ามีบุตรยากให้คุณหมอช่วยเถอะพอเราพูดเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งครรภ์เนี่ยมันก็มีความเชื่อเต็มไปหมดเลยอะค่ะอย่างอันแรกเนี่ยก็คือคนท้องต้องกินเผื่อลูก2คนไม่งั้นลูกไม่โตอันนี้จริงไหมอะคะอย่าเลย แบบว่ามากไปปกติแล้วเนี่ยค่ะเราผู้หญิงทั่วไปต้องการแคลอรี่วันละ 1,500 ถึง 1,800 กิโลแคลอรี่ต่อวันอันนี้อาจจะไม่ต้องจำตัวเลขก็ได้นะแต่ว่าจะชี้ต่อว่า
พลังงานที่ต้องการมากขึ้นในแต่ละไตรมาสมันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆไตรมาสแรกก่อน3เดือนแรกเราต้องการพลังงานเพิ่มขึ้นแค่ประมาณ 50-100 กิโลแคลอรี่ต่อวันคือคิดเป็นแค่ประมาณ 3-5% ของอาหารปกติที่เราทานเนาะแล้วพอไตรมาส2น้องตัวใหญ่ขึ้นต้องการแคลอรี่มากขึ้นละอันนี้ต้องการ250-300 กิโลแคลอรี่ต่อวันพี่คิดมาให้ละประมาณเพิ่มขึ้นประมาณ 15-20% ของอาหารที่เราต้องกินนะและในไตรมาสที่3คนท้องเนี่ยจะต้องการแคลอรี่มากขึ้น450-500 กิโลแคลอรี่ต่อวันค่ะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณเพิ่มขึ้น 30% จากเดิมเพราะฉะนั้นยังไงก็คือไม่ควรกิน2เท่า เอามากสุดก็คือ 30% เนาะในน้ำหนักที่ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะไตรมาสแรกบางคนน้ำหนักไม่ขึ้นไม่เป็นไรแล้วก็บางคนน้ำหนักลดได้ด้วยเพราะว่าแพ้ท้องคนไข้หมอบางคนลดไป 5-6 โลเลยเยอะนะใช่ก็ไม่เป็นไรแต่นี่แล้วก็พอ5เดือนช่วง20สัปดาห์เนาะขอน้ำหนักขึ้นประมาณ 2-3 กิโลแล้วก็หลังจาก5เดือนเนี่ยค่ะที่น้องเริ่มสร้างไขมันละจะขอน้ำหนักขึ้นประมาณเดือนละ2กิโลค่ะเอาน้ำหนักทั้งหมดที่เราควรจะขึ้นเนี่ยขึ้นกับ BMI เริ่มต้นก่อนการตั้งครรภ์เคยได้ยินเนาะน้องนี่มันหมอพี่จัดออกเป็น4อันแรกคือกลุ่มที่คุณแม่ผอมสุดๆหลักการคือยิ่งผอมเรายิ่งเพิ่มน้ำหนักได้เยอะตอนตั้งครรภ์น้ำหนักผอมสุดๆ BMI น้อยกว่า18ขอน้ำหนักขึ้นได้ไม่เกิน18กิโลกลุ่มที่2น้ำหนักเริ่มปกติละ18-25ค่า BMI เนาะอันเนี้ยขอน้ำหนักขึ้นไม่เกิน16กิโลค่ะกลุ่มที่3ก็คือเริ่มoverweight ละ25-30ค่า BMI นะคะขอน้ำหนักขึ้นไม่เกิน12กิโลค่ะแล้วก็กลุ่มสุดท้ายคุณแม่ overweight 30 BMI 30ขึ้นอันเนี้ยขอไม่เกิน9โลโอ้จริงๆก็ขึ้นไม่เยอะเลยนะพี่กล้วยใช่ยิ่งเราน้ำหนักเยอะน้ำหนักขึ้นน้อยจริงๆหมอสูแบบโอเคแฮปปี้ด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าน้ำหนักขึ้นน้อยก็แต่คุณหมอเขาจะต้องมอนิเตอร์ตลอดนะคะว่าไอ้ที่ขึ้นน้อยเพราะอะไรน้อยลูกหรือว่าเพราะคุณแม่คุมอาหารได้ดีใช่ถ้าเกิดว่าอัลตราซาวด์แล้วน้ำหนักลูกโอเคปกติสุขภาพน้องดีโอเคเลยหมอแฮปปี้ค่ะนั่นก็แปลว่าที่เขาบอกว่าให้ขึ้นมาสัก30โลเนี่ยคือไม่ใช่แล้ว please อย่าเลยเดี๋ยวมันจะมีภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมาแล้วคุณแม่จะเหนื่อยเองแล้วตอนคลอดเนี่ยยากขึ้นก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราน้ำหนักขึ้นเยอะเกินไปเนี่ยคนที่ได้ก็คือเราไม่ใช่ลูกใช่ไหมคะใช่ใช่ค่ะก็พยายามคุมน้ำหนักให้เนาะแล้วก็หลักการกินอาหารในคนท้องที่อยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่คือแนะนำให้กินบาลานซ์ไดเอทเคยได้ยินนะก็คืออยากกินอะไรซ้ำๆมีคนไข้หมอหลายคนถามว่าเฮ้ยหมอขอกินนมวันละ3กล่องเลยได้ไหมอยากให้ลูกแข็งแรงอันนี้ไม่โอเคมีงานวิจัยแล้วว่ากินอะไรซ้ำเกินไปน้องอาจจะแพ้เช่นถ้าคุณแม่กินนมวัวเยอะเกินไปน้องอาจจะแพ้นมวัวนะคะกินไข่เยอะไปไข่วันละ 6-7 ฟองออกมาน้องอาจจะแพ้ไข่ได้คำแนะนำปัจจุบันคือให้กินบาลานซ์ไดเอทให้อาหารให้ครบ5หมู่สลับหมุนเวียนกันไปถ้าส่วนในเรื่องของครบ5หมู่เนี่ยจัดสัดส่วนง่ายๆแบ่งจานปุ๊บแบ่ง4ส่วน1/4คาร์โบไฮเดรตขอ1/4และคาร์โบไฮเดรตขอเป็นพวกกลุ่มที่ยังไม่ขัดสีเนาะให้ได้พลังงานให้ได้ไฟเบอร์ดีที่สุดเนาะอีก1/4ขอเป็นโปรตีนดีๆค่ะจากปลาจากเนื้อสัตว์เนาะแล้วก็อีก1/2ขอเป็นผักผลไม้ที่ไม่หวานแล้วก็ไขมันดีค่ะอะโวคาโดน้ำมันมะกอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ดูจานของเราละกันที่เรากินใช่ไหมคะว่าสีสันถึงไหมปริมาณถึงไหมอะไรต่างๆใช่อันนี้โภชนาการและขอเพิ่มสารอาหารที่มีธาตุเหล็กกับแคลเซียมเยอะขึ้นค่ะจริงๆหมอให้ยาบำรุงอยู่แล้วค่ะยาบำรุงที่ให้ก็จะเน้นกลุ่มธาตุเหล็กและแคลเซียมแต่ถ้าได้จากอาหารด้วยก็ยิ่งดีหมายถึงว่าจะมีเม็ดมาให้ด้วยถูกไหมคะใช่ค่ะแล้วคราวนี้ถ้าในพูดเรื่องของอาหารถามมันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่คุณแม่ส่วนใหญ่ค่อนข้างกังวลค่ะพี่กล้วยก็คือกลุ่มคาเฟอีนเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบมัทฉะชาเขียวไม่ว่าจะเป็นแบบกาแฟอะไรต่างๆเนี้ยค่ะก็ไม่ถามว่ากินได้จริงๆหรอเพราะคาเฟอีนสูงไปเนี่ยลูกจะหัวใจเต้นแรงไหมหรือคุณแม่มีปัญหาไหมถ้าคนท้องดื่มกาแฟหรือมัทฉะได้ไหมอะคะหรือว่าต้องงดไปเลย9เดือนตามหลักวิชาการเรากินได้คาเฟอีนขอไม่เกินวันละ200มิลลิกรัมคือนี่คือตัวคาเฟอีนนะคะซึ่งในกาแฟทั่วๆไปพวกอเมริกาโน่ลาเต้อันเนี้ยจะมีประมาณ100มิลลิกรัมเนาะส่วนชาเขียวก็จะมีประมาณ 30-50 มิลลิกรัมก็ได้หลายแก้วหน่อยแล้วก็พวกกลุ่มต้องระวังมีในอย่างอื่นด้วยนะเช่นโกโก้ช็อกโกแลตที่เรากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีคาเฟอีนอยู่แต่น้อยมากๆเนาะประมาณแบบ 5-20 มิลลิกรัมแล้วก็ดีคาฟบางคนก็เลี่ยงให้ไปกินดีคาฟได้
ก็ยังมีคาเฟอีนนะคะประมาณ 2-7 แต่ว่าพอเราเทียบกับปริมาณที่อนุญาตให้กินคือ200มิลลิกรัมก็ตามนั้นคือแนะนำให้กินได้ไม่เกินวันละแก้วค่ะซึ่งถ้าคุณแม่ดื่มคาเฟอีนมากเกินไปผลเสียที่เกิดกับน้องเนี่ยคือทำให้น้องตัวเล็กลงได้แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าคาเฟอีนที่สะสมในร่างกายน้องเนี่ยมันจะมากแค่ไหนนะคะเพราะว่าระบบการกำจัดคาเฟอีนของเขาเนี่ยยังไม่ดีมากพอแล้วก็ที่สำคัญคืออาจจะทำให้น้องเนี่ยมีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ค่ะแต่ว่ามันก็จะเป็นภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะที่ไม่ได้รุนแรงสามารถหายเองได้นะคะค่ะแต่ก็ไม่อยากให้เกิดนะโดยสรุปคือให้กินได้ไม่เกินวันละ200มิลลิกรัมต่อวันคาเฟอีนแต่ไม่กินดีกว่าแล้วก็จะบอกว่าข้อดีของคาเฟอีนมันก็มีอยู่มีคนไข้หลายๆคนเลยค่ะคือติดกาแฟกินทุกวันเลยแล้วก็บอกว่าพอท้องแล้วหยุดปุ๊บปวดหัวใช่เป็น withdraw เคยได้ยินขนาดเราก็ยังมีปัญหาเลยทำยังไงดีก็เลยจริงๆอันนี้ก็เป็นข้อดีหนึ่งของการกินคาเฟอีนต่อนะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนตั้งครรภ์ในช่วงแรกอะค่ะฮอร์โมนในร่างกายสูงขึ้นมันจะมีฮอร์โมนที่ทำให้เส้นเลือดขยายก็จะทำให้ปวดหัวง่ายได้เพราะฉะนั้นบางคนกินกาแฟมันช่วยลดช่วยตรงนี้พอดีช่วยลดอาการปวดหัวได้ช่วยลดไมเกรนได้ค่ะก็กินได้ค่ะในปริมาณที่เหมาะสมแต่ถ้าเราไม่กินได้ก็ดีกว่าก็คือถ้าจะกินก็คือขอไม่เกินแก้วนึงเอาง่ายๆใช่พี่ก้อยค่ะแล้วอย่างเรื่องแอลกอฮอล์ค่ะถ้าคุณแม่เผลอดื่มแอลกอฮอล์ไปบ้างนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะจะส่งผลยังไงกับเด็กในครรภ์ไหมคะเราใช้คำว่า zero tolerance ไม่มีปริมาณแอลกอฮอล์ใดที่ถือว่าปลอดภัยในการตั้งครรภ์ไม่ให้กินถ้าเรารู้ว่าตั้งครรภ์แล้วเราไม่ให้กินเลยค่ะแต่ปัญหาที่เจอบ่อยอีกเหมือนกันคือเราไม่รู้ว่าเราตั้งครรภ์ใช่แล้วก็เนี่ยเจอบ่อยมากคุณหมอคะมาตรวจการตั้งครรภ์ค่ะแต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วหนูปาร์ตี้หนักมากค่ะทำยังไงดีก็จะบอกว่าถ้ากินไปแล้วก็ไม่ต้องกังวลค่ะปริมาณมันก็ไม่ใช่เป็นการกินต่อเนื่องอย่างน้อยกลุ่มที่มีผลกับน้องแน่ๆคือกลุ่มที่เป็นแบบแอลกอฮอล์ติดแอลกอฮอล์เรื้อรังใช่ถ้าเผลอกินนิดหน่อยแล้วเราหยุดโอเคไม่ต้องกังวลเท่าที่ผ่านมาไม่เคยเจออะไรค่ะไม่เคยเจอคนไข้ที่แบบปาร์ตี้หนักตอนท้องแล้วน้องผิดปกติพี่กุ้ยคะคราวนี้ก็จะมีเรื่องความเชื่อกับเรื่องของการออกกำลังกายค่ะบางคนก็บอกว่าเนี่ยออกกำลังกายสิดีเพราะจะทำให้คุณแม่แข็งแรงคลอดลูกได้ง่ายอีกคนบอกว่าออกกำลังกายมากไปก็ไม่โอเคนะเพราะอาจจะส่งให้ผลเสียกับลูกในครรภ์ได้คนท้องห้ามออกกำลังกายแบบไหนบ้างไหมคะหรือว่าควรออกกำลังกายแบบไหนควรค่ะจริงๆเราสนับสนุนให้คุณแม่มีการออกกำลังกายเนาะอาจจะเห็นว่านักกีฬาโอลิมปิกเคยล่าสุดนักกีฬาฟันดาบ7 เดือนได้เหรียญโอลิมปิกด้วยหรือว่าคนท้องที่วิ่งมาราธอนก็มีแต่ต้องปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะว่าไม่มีข้อห้ามในการออกกำลังกายเช่นปากมดลูกสั้นเช่นคนไข้มีโรคเกาะต่ำหรือว่าสงสัยว่าจะมีน้ำคร่ำรั่วหรือว่าน้องแบบมีความผิดปกติเจริญเติบโตช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าไม่มีข้อห้ามใดๆในการออกกำลังกายเนี่ยเราก็สนับสนุนให้คุณแม่ออกกำลังกายซึ่งการออกกำลังกายที่ถูกต้องอันเนี้ยแนะนำว่าขึ้นกับประสิทธิภาพเดิมของคุณแม่ถ้าคนที่เคยออกกำลังกายมาก่อนก็สามารถออกกำลังกายได้ใช่แต่ว่าอยากให้ลดความ intensity ลดความรุนแรงลงนิดนึงอาจจะเหลือสัก 60-80% ค่ะซึ่งจริงๆแล้วฟังร่างกายเอาค่ะเพราะว่าตอนท้องร่างกายเราเปลี่ยนแปลงค่ะอย่างที่บอกเนาะช่องปอดเล็กลงระบบหมุนเวียนเลือดเปลี่ยนแปลงหัวใจเต้นเร็วขึ้นเราก็จะเหนื่อยง่ายขึ้นแล้วก็สรีระเปลี่ยนแปลงกล้ามเนื้อข้อต่อต่างๆมีฮอร์โมนที่ทำให้มันแบบยืดหยุ่นได้น้อยลงหรืออะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบลดความรุนแรงของการออกกำลังกายลงส่วนคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยก็แนะนำว่าให้เริ่มออกแต่ว่าเริ่มแบบเบาๆนะเพราะเราไม่เคยออกเดี๋ยวแบบเหยียบเป็นลมเบาๆเช่นพิลาทิสโยคะเดินเร็วขึ้นในสวนสาธารณะหรือว่าเดินในน้ำปั่นจักรยานอยู่กับที่ได้นะอยากจะขอ150นาทีต่อสัปดาห์ก็ประมาณครั้งละ30นาที5วันต่อสัปดาห์ค่ะฟังเสียงร่างกายเราแล้วก็ต้องระวังคือ1บาลานซ์คนท้องมันจะแบบเปลี่ยนแปลงไปต้องระวังเรื่องของการพลัดตกหกล้มแล้วก็ต้องระวังเรื่องของการออกกำลังกายที่มีการกระแทกในช่องท้องค่ะนอกจากนั้นก็คือทำได้ฟังร่างกายตัวเองระวังอย่าให้บาดเจ็บอีกอย่างนึงที่อยากให้ระวังสำหรับการออกกำลังกายนะคะก็คืออุณหภูมิที่เราอยู่ในช่วงการออกกำลังกายอันนี้มันมีเทรนด์พวกโยคะร้อนอันนี้ก็อยากให้ระวังนิดนึงเพราะว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นตอนตั้งครรภ์มันส่งผลต่อการสร้างอวัยวะของน้องได้โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสแรกเนาะอย่างที่เคยได้ยินว่าตอนไตรมาสแรกเราไม่อยากให้มีไข้ถ้ามีไข้ควรรีบให้ลดเพราะว่า
อุณหภูมิที่สูงขึ้นน่ะส่งผลต่อการสร้างอวัยวะของน้องเกิดความพิการได้แปลว่าไม่ว่าคุณจะท้องไม่ท้องก็ควรออกกำลังกายอยู่ดีนั่นแหละใช่โดยที่ปรึกษาหมอก่อนว่าไม่มีข้อห้ามแล้วเกี่ยวกับเรื่องอีกอันนึงค่ะพี่กล้วยที่คนไข้หลายคนชอบถามก็คือการทำสวยเนาะเพราะผู้หญิงเราก็ต้องเมนเทนความสวยอยู่ดีไม่ว่าเราจะตั้งครรภ์ไม่ตั้งครรภ์ต้องสวยตลอดเวลาถ้าคุณแม่อยากทำสวยมีหัตถการอะไรที่ควรทำหรือไม่ควรทำบ้างไหมอะคะก็ที่ช่องมาปรึกษาบ่อยๆหมอแบ่ง4กลุ่มนะ 1. ใช้ยากินยากลุ่มนี้ตัวที่ห้ามเลยคือยารักษาสิวกลุ่มที่เป็นอนุพันธ์ของวิตามิน A กลุ่มนี้เป็น category X เลยคือห้ามใช้ไม่ว่ากรณีใดๆเพราะว่าทำให้น้องมีความพิการเกิดขึ้นได้จริงแต่ว่าถ้าเกิดว่าบังเอิญกินไปโดยไม่รู้ว่าตั้งครรภ์ก็มาปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะไม่ได้เป็นข้อบ่งชี้ให้ยุติการตั้งครรภ์ซะทีเดียวค่ะต้องมาปรึกษากันก่อนเนาะอันที่2กลุ่มยาทาคือคิดว่าเวชสำอางทั่วไปตามเคาน์เตอร์แบรนด์ที่มีผ่านอย.แล้วก็สามารถใช้ได้ค่ะแต่ว่าก็ต้องระวังพยายามหลีกเลี่ยงสารที่มีสารวิตามิน A หรือว่าสารฟอกขาวสารยาลดฝ้าหน้าขาวต่างๆหรือว่าแม้แต่ยาทาสิวพวกเบนแซกก็ต้องระวังเหมือนกันยังอยู่ในกลุ่ม category C ประมาณนี้สรุปกลุ่มกินกะทาตัวที่ห้ามกินเลยคือยารักษาสิวอนุพันธ์วิตามิน A ยาทาหลีกเลี่ยงพวกสารที่มีเรตินอลสารฟอกขาวต่างๆนะอีกอันคือปากกาลดน้ำหนักปากกาลดน้ำหนักปักได้ไหมคนท้องใช่ไม่ได้แต่ก่อนท้องได้ไม่มีอันตรายอะไรนะแต่คนท้องขอไว้ก่อนนะคะให้ออกกำลังกายคุมอาหารก่อนนี่กลุ่มยาเนาะยากินยาทายาปักอันที่2กลุ่มฉีดหน้าพวกโบท็อกซ์ฟิลเลอร์แฟตกับกลุ่มอีกอันนึงพูดรวมกันไปเลยก็ได้กลุ่มเลเซอร์กลุ่มเครื่องพวกนี้ค่ะคือมันก็ยังไม่มีรายงานโดยตรงว่ามันจะทำให้น้องมีความพิการหรือว่ามีปัญหาแต่ก็ไม่มีรายงานเรื่องความปลอดภัยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นหมอคิดว่าเลี่ยงก่อนอดทนไปก่อน9 เดือนใช่ช่วงนี้ทำใจให้สบายคือถ้าฟาขึ้นก็ทนไปก่อนทนไปก่อนใช่แต่ว่าต้องทำใจนะว่าตอนท้องเนี่ยฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนในร่างกายที่สูงขึ้นมันจะทำให้สิวฝ้ากระตามมาค่ะแต่ว่าพวกนี้มันจะดีขึ้นหลังคลอดเนาะมันจะมีหลายคนติ่งเนื้อเข้มขึ้นมาปรึกษาพี่แบบเยอะเลยเส้นลานหัวนมเข้มขึ้นรักแร้ดำหรือว่าลายท้องมันเป็นผลจากฮอร์โมนค่ะแต่ว่ามันดีขึ้นหลังคลอดหรือจะทำสวยก็คือรออดใจนิดนึงถูกไหมคะใช่แต่พวกที่ให้ทำได้ก็นวดหน้าทาครีมทำไปก่อนที่ปลอดภัยทำได้พี่กุ้ยคะอย่างในปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้ยินข่าวคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องของการตั้งครรภ์หรือว่าต้องสูญเสียลูกระหว่างตั้งครรภ์ไปค่อนข้างเยอะค่ะอันนี้ในฐานะพี่กุ้ยเป็นหมอสูเนี่ยไม่ทราบว่าเจอภาวะอะไรที่ได้บ่อยมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของภาวะแทรกซ้อนนะคะเอาเป็นภาวะแทรกซ้อนทั่วไปที่เจอบ่อยสุดนะให้3อันดับที่คิดว่าเจอบ่อยสุดเนาะ1ภาวะซีดอันเนี้ยก็คือเจอบ่อยสุดอยู่แล้วทั้งซีดจากโรคทางพันธุกรรมเช่นพาหะทาลัสซีเมียกับซีดจากการขาดสารอาหารเพราะว่าตอนที่ตั้งครรภ์นะคะน้องเขาดึงเหล็กจากคุณแม่ไปจะบอกว่าเขาร่างธรรมชาติให้ priority ลูกก่อนคือลูกจะไม่ขาดแต่คนที่ขาดก็จะเป็นคุณแม่แต่แล้วยิ่งถ้าคุณแม่เนี่ยมีไม่พอให้น้องก็จะขาดตามไปด้วยนะอันดับแรกคือเรื่องซีดเนาะอันที่2เรื่องเบาหวานตอนตั้งครรภ์อันเนี้ยก็เจอเยอะขึ้นด้วยคือปัจจุบันคนที่ตั้งครรภ์อายุเยอะขึ้นแล้วก็ด้วยอาหารณปัจจุบันนี้อาหารฝรั่งขนมหวานชาไข่มุกใช่ค่ะเข้ามามากขึ้นรวมถึงมีเรื่องของการทำเด็กหลอดแก้วซึ่งมักจะมีภาวะแฝดกลุ่มนี้ก็มีความเสี่ยงที่คุณแม่จะเป็นเบาหวานมากขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เจอบ่อยแล้วก็อีกอันนึงคือพวกความดันสูงก็คือคล้ายๆกับคุณแม่ที่เป็นเบาหวานแหละด้วยอายุเยอะขึ้นโรคประจำตัวเยอะขึ้นแล้วก็การทำเด็กหลอดแก้วต่างๆมากขึ้นแล้วในภาวะเจอเหล่านี้อย่างเงี้ยค่ะเราสามารถป้องกันนะคะหรือว่าเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์อะไรก่อนที่จะตั้งครรภ์อะไรอย่างนี้ได้มั้งไหมอะคะก็กลับมาที่เรื่องของการดูแลตัวเองเท่าที่เราทำได้เนาะก็คือการกินอาหารที่มีประโยชน์ครบ5หมู่แล้วก็เสริมธาตุเหล็กเสริมแคลเซียมเนาะแล้วก็พยายามอย่ากินอาหารหวานหรือว่าแป้งคาร์โบไฮเดรตเยอะเกินไปนะคะแล้วก็เรื่องคันเป็นพิษต่างๆเราก็มีวิธีป้องกันอยู่ณปัจจุบันเคยได้ยินเนาะก็คือเรื่องของการให้ทานยาแอสไพรินตั้งแต่12สัปดาห์ขึ้นไปจนถึง36สัปดาห์ค่ะเพื่อป้องกันการเกิดคันเป็นพิษหรือว่าความดันสูงระหว่างตั้งครรภ์ได้พี่กุ้ยค่ะแล้วถ้าสมมติว่าคุณแม่ที่แบบมีปัญหาเรื่องของแพ้ท้องค่อนข้างเยอะแล้วกินอะไรไม่ค่อยลงอะค่ะจะทำยังไงให้ไม่ขาดสารอาหารดีอะค่ะโอ้ยจริงๆแล้วอะคนไข้
พี่นะมีทั้งกลุ่มกินเยอะไปกลุ่มนึงแต่อีกปัญหานึงที่น้องเอมมี่ถามเลยก็คือกินน้อยไปกินไม่ได้ทำยังไงดีก็มันจะมีกลุ่มแรกกลุ่ม3เดือนแรกกินไม่ได้เพราะว่าแพ้ท้องฮอร์โมนกำลังพุ่งพล่านกลุ่มเนี้ยจะแนะนำให้กินน้อยๆแต่บ่อยมื้อแล้วก็เลี่ยงอาหารรสหวานจัดเค็มจัดเลี่ยนจัดนะให้กินจืดๆพวกแครกเกอร์คล้ายๆคนเป็นกรดไหลย้อนเลยเนาะพี่กุ้ยใช่ก็กลุ่มนี้เราก็ยังไม่ต้องกังวลเรื่องสารอาหารไม่ถึงน้องมากนักนะคะใน3เดือนแรกนะเพราะว่าน้องยังไม่ได้ต้องการสารอาหารจากคุณแม่มากพยายามกินน้อยๆแต่บ่อยมื้อแล้วก็เลือกกินที่มีประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ถ้าไม่ไหวจริงๆมาปรึกษาคุณหมอมียาแก้แพ้ท้องช่วยได้ค่ะแล้วก็ในบางคนที่กินไม่ได้เลยจริงๆเนี่ยก็จำเป็นค่ะที่จะต้องเข้ามาให้น้ำเกลือในโรงพยาบาลเพราะว่าอาจจะขาดสารอาหารได้นะอันนี้กลุ่ม3เดือนแรกส่วนหลังจาก3เดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยปัญหาที่เจอที่ทำให้คุณแม่กินไม่ค่อยได้เนาะก็คือกรดไหลย้อนในคนท้องเนี่ยมีโอกาสเป็นกรดไหลย้อนมากขึ้นทราบอยู่แล้วเนาะเพราะว่า1มดลูกมันดันขึ้นมาทำให้แบบช่องกระเพาะแกสตริกเอนพิงไทม์คือการย่อยของการทำงานของกระเพาะมันแย่ลง2หูรูดกล้ามเนื้อหูรูดของกระเพาะอาหารมันหลวมขึ้นมันก็จะมีการกรดไหลย้อนมากขึ้นอันนี้เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่คุณแม่อาจจะไม่นึกถึงอาจจะคิดว่าโอ้ฉันอึดอัดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคุณมีกรดไหลย้อนซ่อนอยู่ก็มาปรึกษาคุณหมอทานยาลดกรดทานยารักษาโรคกระเพาะอันเนี้ยช่วยได้จริงๆในระดับหนึ่งเลยคนไข้หมอแบบมีมาแบบหมอกินไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรเงี้ยแล้วพอให้ยากดไหลย้อนไปน้ำหนักขึ้นกินได้เฉยก็สรุปว่าถ้ากินไม่ได้เข้ามาปรึกษาหมอค่ะมันมียาช่วยแล้วก็มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ที่เรานึกไม่ถึงพี่กล้วยค่ะเราสำหรับบางเคสอะค่ะกว่าจะตั้งครรภ์เนี่ยก็ไม่ง่ายแท้งแล้วแท้งอีกอย่างเงี้ยค่ะคนไข้ควรจะไปต่อหรือควรหยุดแค่เนี้ยคะสิ่งที่ควรจะทำคือเข้ามาหาสาเหตุก่อนเพราะว่ามันมีหลายสาเหตุมากๆเลยค่ะที่เราสามารถป้องกันได้แล้วก็มีหลายคนค่ะที่แท้งไม่ประสบความสำเร็จในช่วงแรกๆแล้วเข้ามาพอแก้สาเหตุปุ๊บหลังจากนั้นก็คือท้องได้ประสบความสำเร็จในทุกท้องเลยคุณแม่มีโรคประจำตัวอะไรซ่อนอยู่ไหมเช่นเบาหวานความดันแอนตี้ฟอสโฟลิปิดซินโดรมเนาะเคยได้ยินไหมเป็นโรคทางแบบภูมิคุ้มกันตัวเองบางอย่างผิดปกติหรือเปล่ามีไทรอยด์ซ่อนอยู่หรือเปล่าอันนี้กลุ่มโรคประจำตัวคุณแม่อันที่2มาดูว่ามดลูกรังไข่โอเคไหมมีก้อนมีติ่งเนื้ออะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าที่ทำให้การตั้งครรภ์มันเกาะทารกเกาะตัวได้ไม่ดีอันที่3ก็คือมีโรคโครโมโซมอะไรบางอย่างที่แบบผิดปกติซ่อนอยู่หรือเปล่าค่ะบางคนเนี่ยมันมีโครโมโซมผิดปกติแต่ว่ามันไม่แสดงอาการก็มีค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดการแท้ง2ครั้งขึ้นไปเข้ามาหาคุณหมอก็จะทำการตรวจร่างกายเจาะเลือดเจาะโครโมโซมดูทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยว่ามันมีปัญหาอะไรที่ทำให้การตั้งครรภ์มันไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็อีกกลุ่มนึงมันมีอีกกลุ่มที่มักจะแท้งในช่วง 4-5 เดือนเคยได้ยินใช่ไหมคะคือกลุ่มมดลูกสั้นปากมดลูกสั้นกลุ่มนี้ค่อนข้างน่าสงสารนิดนึงเพราะว่าเขาจะเริ่มน้องโตแล้วท้องใหญ่แล้วเขาเริ่มรู้สึกน้องดิ้นแล้วค่ะอาการก็จะมาด้วยวันดีคืนดีอยู่ๆปุ๊บปวดท้องขึ้นมาทันทีมีมูกเลือดมาถึงโรงพยาบาลปุ๊บปากมดลูกเปิด 8-9 เซนอันนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะแต่ว่าถ้าปัจจุบันนะคะเราก็จะมาฝากครรภ์สม่ำเสมอเนี่ยคนทั่วไปหมอจะวัดปากมดลูกให้อยู่แล้วเนาะในช่วงแบบ16-20 สัปดาห์ถ้ามันผ่านพ้นช่วง20 สัปดาห์มักจะไม่มีปัญหาปากมดลูกสั้นละแล้วก็โฟกัสมากขึ้นในกลุ่มที่เคยมีประวัติการแท้งช่วง 4-5 เดือนอันเนี้ยเรายิ่งต้องแบบตรวจเร็วขึ้นมีการให้ยาฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนแล้วถ้าปากมดลูกสั้นมากก็จะมีการเย็บปากมดลูกป้องกันไว้ก่อนเลยใช่ค่ะก็เข้ามาดูว่ามดลูกเรามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่ามีติ่งเนื้อในโพรงมดลูกไหมมีก้อนเนื้ออะไรที่มันยับยั้งการฝังตัวของน้องหรือเปล่าถ้าเรามีติ่งเนื้อเราก็ตัดออกเนาะหรือว่าถ้าเรามีเนื้องอกมดลูกที่มันเบียดโพรงมดลูกก็อาจจะต้องจัดการก่อนที่จะตั้งครรภ์เนาะลดโอกาสการแท้งแล้วก็เรื่องของโครโมโซมที่ผิดปกติบางทีเนี่ยมันเป็นภาวะติดตัวคุณพ่อคุณแม่มาซึ่งเราแก้ไม่ได้แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราคัดโครโมโซมของตัวอ่อนเนาะอาจจะต้องใช้วิธีการเด็กหลอดแก้วช่วยค่ะแล้วก็เลือกเฉพาะตัวอ่อนที่มีโครโมโซมปกติอะค่ะ
ใส่เข้าไปในมดลูกคุณแม่เพื่อให้ตั้งครรภ์ต่ออันนี้ก็คือต้องอาจจะพึ่งเทคโนโลยีทางการแพทย์ละพี่กุ้ยค่ะแล้วก็มีอีกอาการนึงค่ะที่คนไข้ค่อนข้างเป็นกังวลนะคะแล้วก็เอมมี่ก็ดูละครเนาะนะคะมันมีละครช่อง3อะค่ะว่านางเอกเนี่ยอยู่ๆแบบท้องโตมากแล้วก็ขาบวมแล้วอยู่ก็คันเป็นพิษต้องเข้าโรงพยาบาลกลัวที่ว่าจะแท้งอันนี้มันยังไงอะคะต้องบอกว่าขาบวมอาการบวมผิดปกติเนี่ยมันมีทั้งแบบปกติแล้วก็แบบที่ต้องกังวลค่ะแต่ว่าโดยมากมันจะบวมเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราบวมแบบเยอะขึ้นน้ำหนักบวมจนน้ำหนักขึ้นแบบผิดปกติขึ้นเกินเกณฑ์อันเนี้ยควรเข้ามาปรึกษาคุณหมอนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะเป็นอาการเบื้องต้นของคันเป็นพิษได้จริงแต่ว่าถ้าสมมติตรวจและความดันปกติไม่มีสัญญาณของอาการคันเป็นพิษอะค่ะก็เป็นการบวมที่เกิดขึ้นได้ในปกติในหญิงตั้งครรภ์เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราท้องอะค่ะร่างกายเราเก็บน้ำในร่างกายไว้เยอะขึ้นเตรียมที่จะคลอดเนาะส่งเลือดไปหาน้องแล้วก็เตรียมเลือดไว้เผื่อคลอดร่างกายมีน้ำเยอะขึ้นในขณะที่มดลูกเรามันก็ใหญ่ขึ้นแล้วมันบล็อกการไหลเวียนของเลือดในขาที่แบบจะกลับขึ้นไปข้างบนก็จะทำให้ขาเราบวมขึ้นได้พวกนี้มันก็จะมักบวมตอนเย็นเวลาที่เราเดินนานๆยืนนานๆแบบน้ำมันก็จะหล่นลงมาตามแรงโน้มถ่วงวิธีแก้เนี่ยก็คือกลับไปบ้านนอนยกขาสูงแล้วเดี๋ยวตอนเช้าอ่ะมันก็จะดีขึ้นบางคนก็คือบวมหนักมากจนถึงขั้นแบบต้องเปลี่ยนไซส์รองเท้าใส่รองเท้าไม่ได้อันเนี้ยเจอบ่อยแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญเลยก็คือหลังคลอดบางคนเนี่ยบวมหนักขึ้นไปอีกบวมหนักกว่าเดิมเหรอคะใช่เพราะว่าอย่างที่บอกร่างกายที่มันเก็บน้ำไว้อะค่ะมันเอาออกไม่ทันปกติอะน้ำในหลอดเลือดเนาะมันจะเอาออกทางปัสสาวะทีนี้ถ้าเราเอาน้ำออกไม่ทันนะคะน้ำมันก็จะไปกองที่เซลล์ข้างนอกหลอดเลือดเนาะก็จะทำให้ขาบวมมากขึ้นไม่ต้องตกใจมันจะดีขึ้นใน2 อาทิตย์พี่ก้อยคะมันมีพฤติกรรมอะไรบ้างที่คุณแม่อาจทำโดยไม่รู้ตัวแต่ส่งผลกับลูกในท้องมากกว่าที่คิดอะคะความเครียดการทำงานหนักใช่บางทีคุณแม่ไม่รู้ตัวว่าความเครียดมันส่งฮอร์โมนคอร์ติซอลไปหาน้องได้มันก็ส่งผลให้น้องตัวเล็กแล้วก็มีงานวิจัยว่าคุณแม่เครียดในอนาคตเนี่ยน้องก็มีอารมณ์แปรปรวนในตอนที่แบบเขาพัฒนาการตอนเขาโตได้เนาะอีกอันนึงคือคุณแม่ที่ทำงานกะดึกทำงานหนักเกินไปอันเนี้ยมีงานวิจัยจริงๆว่าคุณแม่ทำงานกะดึกทำงานแบบเกิน12ชั่วโมงต่อวันมีโอกาสคลอดก่อนกำหนดได้เพิ่มโอกาสคลอดก่อนกำหนดได้นะพฤติกรรมอื่นๆเนี่ยก็คือเช่นการกินอาหารไม่มีประโยชน์การทานอาหารที่แบบมีส่งเสริมโอกาสการเป็นเบาหวานเนาะการกินชาไข่มุกหวานไปแป้งมากไปแล้วก็คิดว่าที่สำคัญปัจจุบันเนี้ยค่ะคือเรื่องฝุ่น PM 2.5 บางทีคุณแม่แบบออกไปข้างนอกไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยเนาะช่วงที่ฝุ่นระบาดหรือว่าคุณแม่ที่ต้องอยู่กับคุณพ่อที่สูบบุหรี่เป็น second hand smoker อันเนี้ยก็ส่งผลกระทบกับน้องเหมือนกันทั้งน้องตัวเล็กเลือดไปเลี้ยงน้องได้ไม่ดีแล้วก็ส่งผลให้คลอดก่อนกำหนดได้ค่ะก็แปลว่าปัจจัยเหล่านี้แล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยงสำหรับคุณแม่ถูกไหมคะใช่อันนี้คือพยายามพูดเรื่องแบบพฤติการใช้ชีวิตโดยทั่วๆไปที่เราอาจจะหลงลืมไปค่ะพี่กุ้ยคะคราวนี้เมื่อกี้ที่พี่กุ้ยเริ่มพูดเรื่องความเครียดไปว่ามันส่งผลกระทบต่อลูกได้ค่อนข้างเยอะเนาะคราวนี้มันอาจจะมีเทคนิคอะไรบ้างไหมคะที่สามารถช่วยคุณแม่สามารถคลายเครียดได้หรือทำยังไงได้บ้างไหมทำให้สุขภาพใจคุณแม่ดีขึ้นหูยอันนี้จริงๆก็เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลเนาะเรื่องความเครียดแต่ละคนมีวิธีการจัดการความเครียดไม่เหมือนกันแต่ถ้าให้คำแนะนำนะหมอคิดว่าทำใจให้สบายลดความ perfectionist ลดความกังวลทุกคนแบบไม่เคยเป็นแม่มาก่อนเหมือนกันเนาะเราแบบไม่ได้ต้องทำแบบถูกต้องตามตำราทุกอย่างเอาให้เรามีความสุขสบายใจอันที่2เรื่องร่างกายเราต้องออกกำลังกายออกไปเจอธรรมชาติออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์เยอะๆนะคะแล้วอันที่3เลยที่สำคัญมากๆเลยคือทีมซัพพอร์ตครอบครัวใช่ต้องเข้าใจว่าคุณแม่เนี่ยมีสรีระร่างกายที่เปลี่ยนแปลงเหนื่อยง่ายขึ้นนอนพักผ่อนน้อยลงฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงค่ะถ้าคนเข้าใจอ่ะคนรอบข้างเข้าใจอ่ะช่วยได้มากพี่กุ้ยคะคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นอนตะแคงซ้ายเนี่ยดีที่สุดจริงไหมอะคะอยากจะบอกว่าในภาวะปกติค่ะขอท่าที่คุณแม่นอนหลับได้ท่าไหนก็ได้ใช่เราไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องนอนตะแคงซ้ายค่ะคือหลักการของการนอนตะแคงซ้ายเพราะว่ามันจะมีเส้นเลือดใหญ่เส้นหนึ่งที่แบบจะไปเลี้ยงรกก็คือเขาจะอยู่ทางด้านขวาเลยอยากจะให้คุณแม่เนี่ยนอนตะแคงซ้ายเพื่อให้เลือดมันไปเลี้ยงรกได้มากขึ้นแต่ในสภาวะปกติเลือดมันไปเลี้ยงน้องพออยู่แล้วค่ะปกติแล้วเนี่ยการนอนตะแคงซ้ายเนี่ยเราจะเก็บไว้ในช่วงที่คุณแม่คลอดในเวลาที่มดลูกเริ่มบีบตัวช่วงนั้นเนี่ยเลือดมัน
อาจจะไปเลี้ยงรกน้อยลงการนอนตะแคงซ้ายก็จะช่วยได้ช่วยให้เลือดมันไปเลี้ยงได้มากขึ้นแต่ในภาวะปกติที่ไม่ได้อยู่ในช่วงเจ็บคันคลอดอะค่ะนอนท่าไหนก็ได้ให้คุณแม่แบบสบายใจให้คุณแม่สบายที่สุดบางคนชอบนอนแบบเอาเตียงขึ้น45องศาบางคนขอนอนราบบางคนขอนอนตะแคงท่าไหนก็ได้แต่ว่ามีอีกอันนึงที่จะชอบเจอบ่อยๆอย่างเวลาหมอทำอัลตราซาวด์อย่างเงี้ยนะคะถ้าคุณแม่นอนทำอัลตราซาวด์นานเกินไปคุณแม่มักจะมีอาการแบบเหนื่อยหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมใช่เพราะฉะนั้นก็โดยหลักการก็คือปรับตัวไปตามท่าที่คุณแม่สบายใจได้เลยค่ะก็บอกว่าถ้าอยู่ในภาวะปกตินะนอนท่าไหนก็ได้ขอให้นอนได้ละกันใช่ส่วนใกล้คลอดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีขอให้นอนได้ละกันเพราะถึงแม้ท่าปกติแค่ไหนเนี่ยคุณแม่ก็ต้องตื่นมาปัสสาวะตื่นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่แล้วเอาให้คุณแม่นอนได้มากที่สุดแล้วก็อีกภาวะนึงอะค่ะพี่กล้วยที่แบบคนไข้เจอค่อนข้างบ่อยเนาะก็คือภาวะหลังคลอดค่ะที่อาจจะมีภาวะเครียดได้ค่อนข้างง่ายก็คือปกติท้องก็เครียดอยู่แล้วแต่ภาวะหลังคลอดที่มันเจอได้ค่อนข้างเยอะที่เขาเรียกว่าแบบบลูอย่างเงี้ยค่ะเบบี้บลูอย่างเงี้ยใช่ที่คุณแม่อาจจะแบบมีภาวะซึมเศร้าง่ายร้องไห้ง่ายเครียดง่ายมูดสวิงเป็นพิเศษเลยอันนี้มันเป็นภาวะยังไงอะคะแล้วก็คนรอบข้างเนี่ยควรจะช่วยยังไงได้ดีบ้างมันเป็นภาวะที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็น่ากลัวกว่าที่เราคิดค่ะสาเหตุคือตอนคลอดเสร็จปุ๊บฮอร์โมนในร่างกายเปลี่ยนแปลงฉับพลันเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนที่เคยสูงอะค่ะเปลี่ยนแปลงฉับพลันปุ๊บสารสื่อประสาทในสมองมันก็เปลี่ยนแปลงฉับพลันเหมือนกันคนไข้พี่คือแบบเฮลตี้ดีเลยตอนท้องแบบมีแบบรักลูกตั้งตาคอแฮปปี้มากวันที่กลับมา follow up บอกว่าหมอคะพี่เกือบทำร้ายตัวเองแล้วเพราะว่ามันเครียดมากแล้วก็ที่เจอได้บ่อยๆเลยอะคลอดวันแรกเลยพี่เข้าไปเยี่ยมปุ๊บนั่งร้องไห้ไม่ทราบสาเหตุทั้งที่ไม่ได้เลี้ยงน้องด้วยนะเพราะว่าแบบโรงพยาบาลก็ช่วยเลี้ยงไม่มีอะไรเลยคือตอนเย็นๆนั่งดูพระอาทิตย์เนี่ยนั่งร้องไห้แล้วว่าดีใจจังเลยที่หมอเข้ามาก็คือจะสื่อว่ามันเป็นผลจากฮอร์โมนจริงๆสาเหตุสำคัญหนึ่งอันที่สองการอดนอนขณะเราไม่ท้องไม่มีพลังเลยอดนอนเรายังแบบไม่ไหวเรายังอารมณ์เสียเลยเนาะแล้วก็อันที่สามก็คือการแบบรับมือกับความเปลี่ยนแปลงมันมีการเปลี่ยนแปลงฉับพลันมากทั้งเรื่องรูปร่างหน้าตาตัวเองที่แบบอยู่ๆท้องหายไปอยู่ท้องย้วยหรือว่าการรับมือกับการเลี้ยงน้องอันเนี้ยสำคัญเจอได้บ่อยในคนไข้ที่แบบเป็น perfectionist เขาจะรู้สึกว่าเขารับมือได้ไม่ดีรู้สึกผิดตลอดเวลาหรือแม้แต่น้ำนมยังไม่มาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้สึกเครียดได้ถ้าแนะนำคือภาวะเบบี้บลูเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงช่วงหลังคลอดที่เกิดขึ้นได้ไม่ควรจะเกิน2สัปดาห์ถ้าอาการนั้นเนี่ยมันอยู่นานเกิน2สัปดาห์ต้องระวังละว่ามันจะนำไปสู่เรื่องของภาวะซึมเศร้าหลังคลอดหรือเปล่าถ้าเป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเนี่ยมันอันตรายต้องเจอคุณหมอเนาะซึ่งสิ่งที่มันแตกต่างกันของเบบี้บลูกับเรื่องภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเนี่ยนอกจากเรื่องระยะเวลาละเกิน2อาทิตย์ต้องระวังซึมเศร้าอันที่2อาการเบบี้บลูจะแค่แบบร้องไห้ง่ายหงุดหงิดแต่กลุ่มซึมเศร้าเนี่ยมันจะเป็นแบบสิ้นยินดีฉันไม่อยากทำอะไรแล้วก็ไม่อยากมีลูกแล้วอยากจะทิ้งลูกไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยคือฟังก์ชันในชีวิตไม่ได้ค่ะแต่ถ้ากลุ่มเบบี้บลูเขายังจัดการตัวเองได้ใช่ถ้าเกิน2อาทิตย์เริ่มฟังก์ชันไม่ได้เริ่มรู้สึกสิ้นยินดีอันเนี้ยต้องปรึกษาคุณหมอให้ใช้ยาช่วยค่ะวิธีการแก้ในกลุ่มนี้เนาะ1ให้คนรอบตัวช่วยประเมินคนไข้ว่าเป็นระดับรุนแรงหรือยังถ้ายังไม่เป็นรุนแรงเนี่ยก็ซัพพอร์ตเขาเยอะๆให้นอนให้เพียงพอที่สำคัญเลยคือได้นอนลึกๆดีๆแค่6ชั่วโมงอ่ะเราแบบเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยใช่อันที่2หาเวลาส่วนตัวให้ตัวเองบ้างไปทำกิจกรรมที่เราชอบออกไปเจอแบบสภาพแวดล้อมข้างนอกต้องกลั้นใจฝากน้องไว้ให้ที่บ้านช่วยดูแป๊บนึงใช่แต่อันนี้มันมาพร้อมกับคน perfectionist นะพอกลุ่มคนที่แบบขี้กังวล perfectionist เขาก็จะไม่กล้าออกไปไหนเราต้องให้ครอบครัวช่วย support ค่ะก็แปลว่าอันนี้เนี่ยก็คือ1ต้องสังเกตอาการตัวเองด้วย2คนรอบข้างอาจจะเป็นคนที่ช่วยสังเกตแล้วก็ช่วย support อีกแรงนึงใช่ไหมคะและที่สำคัญถ้าเรารู้สึกว่ามันเกินอาการมันเข้าไปสู่ภาวะซึมเศร้าแล้วต้องปรึกษาหมอค่ะเพราะว่ามันเกิดความสูญเสียได้จริงๆค่ะพี่กล้วยคะยังไงวันนี้มิก็ขอบคุณพี่กล้วยมากๆเลยนะคะที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ให้ความรู้นะคะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่หลายๆคนรวมถึงคนที่กำลังอยากจะมีน้องด้วยค่ะยินดีมากๆค่ะฝากพี่กล้วยส่งท้ายให้นิดนึงค่ะว่าแบบว่าอยากจะมีฝากอะไรบอกคุณแม่ต่างๆไหมหรือว่าคนที่กำลังอยากจะมีน้องอะค่ะ
ค่ะก็คืออยากจะฝากว่าการตั้งครรภ์มันมีภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้จริงก็คือไม่ใช่ให้เราแบบชะล่าใจขนาดนั้นแต่ว่าเราก็ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นเหมือนกันถ้าเรารู้ว่าเราตั้งครรภ์เนี่ยมาปรึกษาคุณหมอฝากครรภ์ตั้งแต่เนิ่นๆปัจจุบันเทคโนโลยีเนี่ยมันมีวิธีการที่ดีมากๆในการป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆเพื่อที่ให้การคลอดเนี่ยดำเนินไปแล้วก็คุณแม่คลอดปลอดภัยลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัยค่ะและนี่คือ Dr. Talks Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจะมาคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับแม่และเด็กฝากกดคอมเมนต์นะคะมาที่รายการได้เลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ